ดูดีไม่มีเซ็งกับเพจชาแนลสวัสดีครับคลิปนี้ก็วันที่16นะครับโอ้ไม่ค่อยชัดนะครับหาโฟกัสนะครับพายุเข้าครับผมก็พายุเข้าที่ตอนนี้อยู่สูงเนินโคราชนะครับฝนตกแรงมากครับผมตอนเวลาตี 4แต่ลมมาประมาณตี 3กว่าๆนะครับพายุฝนนะครับฝนตกแรงมากครับกลางคืนครับว้าวฝนตกแรงมากครับมองไม่ค่อยเห็นเลยครับฝนโอ้ฝนตกอย่างแรงครับตอนนี้เวลาตี 4นะครับเริ่มตี 4จะครึ่งแล้วนะครับก็เริ่มตกตั้งแต่ตี 4กว่าปล่อยๆนะตอนนี้แรงเลยฝนตกแรงเลยครับครับผมพายุฤดูร้อนนะครับตอนเวลาตี 4โอ้ฝนตกแรงมากครับสายไฟแรงสูงที่บ้านก็โดนฝนก็จะมีไฟลีกนะครับลองซูมเข้าไปดูจะเห็นหรือเปล่ามีแสงแวบๆเหมือนตอนแรกนึกว่าแสงของดาวไม่ใช่นะครับแสงของสายไฟแรงสูงนะครับกระพริบอยู่ครับป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บนี่รอฝนครับป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บประกายไฟของหม้อแปลงนะครับมันมีประกายไฟของหม้อแปลงมองไม่เห็นนะมีซูมยังอยู่ข้างบ้านครับตกแรงมากครับมองไม่เห็นนะครับเม็ดฝนเม็ดใหญ่มากโอเคครับเดี๋ยวอาบน้ำไปทำงานกันนะครับ เข้ากะเช้าที่ชุ่มฉ่ำวันที่16นะครับมีนาพายุฝนเข้านะครับฉ่ำเลยโอ้มืดฝนตกอย่างแรงครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ